ฮัลโหลมิงหลาว่าจะในชายในเรียนในจุดสุดไลฟ์ไว้สวัสดีทุกๆคนนะครับผมก็วันนี้ทีนี้การเราจะว่าอุจจารีเนี่ยเนาะว่าอุจจารีเนี่ยเราว่าเตะจอรีวะเนาะแล้วชิมเลยน้ำจิ้มแจ่วชิมเลยนะลาซามวะโอเควันนี้ก็ผมจะมากินไส้หมูทอดกับตับทอดนะครับผมก็น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆที่ทำไว้นะครับแล้วดีมาสุยเนาะจะเราผลพาวะเนาะเป็นใจเยใช่ไหมชานั่นไหนใช่ไหมแคนจุดตีใช่ไหมเป็นตัวควาดีเลยนะวะเนาะก็มีใบโหระพาผักชีนะครับผมแล้วมะเขือและแตงกวานั่นเองนะครับผมก็น้ำจิ้มแจ่วแซ่บๆก็เริ่มกินกันเลยนะครับผมเราซาติมิซาลายาวทีนี้ก็เราจะลองก่อนนี้จะลองมาตีนาเราก่อนนี้ตีแม่เนี่ยไม่ใช่เราอยากดีมาตีแม่สวยเลยสิ่งที่เนาะจะเอามาไปชาร์จอะไรเนาะเราซาติมิซาลายาวทีนี้ก่อนนี้เนี่ยเราสามารถพิบไว้ทำให้มันเป่าว่านั่นดีนี่ครับโอเคก่อนนี้นี่เนี่ยโอเคนี่เราจะน้ำจิ้มแจ่วลูกหัวไว้หรือว่าตาเกณฑ์ไอโจนี่เนี่ยตัวซาเนี่ยเชนหรือเนาะนี่ว่าเตียนั่นเนี่ยมาเชื่อแบบเชน
อืมอืม
အရင်ကောင်းပါတယ်ဝတ်သားကြော်လေးဝတ်ဦးကြော်လေးနဲ့ဝတ်အသေးကြော်လေးအရင်ကောင်းပါတယ်အချင်းလေးဆိုလဲချစ်ချင်းဆက်ဆက်လေးနဲ့ချစ်ချင်းဆက်ဆက်လေးငံလေးနဲ့ပေါ့နော်အရင်လိုက်ပါတယ်တခွာတီလေးနဲ့ကန်ကျွတ်တီဒီပင်စိန်လေးနဲ့အရင်စားလို့ကောင်းပါတယ်ဒီနေ့ကျွန်တော်ရဲ့ဒီနေ့ဗီဒီယိုတော့တလားတော့ရှိပါတယ်ကျွန်တော်အပေးနေချတဲ့ပရိသတ်တယောက်ချင်းစီကိုလည်းကျွန်တော်ကနေပြီးတော့ဒီကနေပြီးတော့ကျေးဇူးတင်ကြောင်းပြောလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ဗီဒီယိုလေးကိုကြိုက်တယ်ဆိုရင်တော့ like share subscribe လေးနေတာပဲကျွန်တော်ပြီးခဲ့တဲ့တရက်နေ့ကတော့ဗီဒီယိုမတင်ဖြစ်တာလည်းအားလုံးညွှန်တောင်းပါပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ဗီဒီယိုတော်တလားနဲ့ပဲစပြသွားရင်လည်းအားလုံးနှုတ်ဆက်ပြစီခင်ဗျအားလုံးမင်္ဂလာပါ